ขับรถออกจากอุบลประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเราก็จะมาเจอกับอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอำเภอนาจรวยนั่นเองฝนตกตลอดทางอยากจะบอกชุ่มฉ่ำมากยิ่งพอมาได้เห็นน้ำตกก็ยิ่งฉ่ำเข้าไปใหญ่เพราะมันมีความงดงามจริงๆด้วยความสูงของน้ำตกประมาณ 45-50 เมตรนั่นเองเราจะต้องเดินลงบันไดไป273ขั้นกว่าจะถึงน้ำตกขาลงไม่เท่าไหร่เพราะเดินไปก็ชิวไปมองไปขาขึ้นนี่สิทุกคนเล่นเอาหืดขึ้นคอเหมือนกันเพราะว่า273ขั้นขึ้นกับลงต่างกันลิบลับแล้วด้วยวัยทำให้เก็บอาการไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนี่เลยให้ทุกคนชมบรรยากาศสายน้ำโขดหินต้นไม้ดอกไม้ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นความงดงามตามธรรมชาติทั้งสิ้นไม่มีการปรุงแต่งใดๆนี่คือวิถีของธรรมชาติโดยแท้ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้กับเราเสมอแต่มักจะถูกทำลายด้วยฝีมือของมนุษย์นี่เองใครมีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวชมกันได้นะจ๊ะทุกคนแต่ก็ต้องเช็คน้ำก่อนนะจ๊ะเพราะว่าฤดูน้ำหลากเท่านั้นที่จะเห็นภาพสวยงามเช่นนี้ขอบพระคุณทุกๆการติดตามผู้เฒ่าไม่เดินย่อง